หนักไปหลายโลแล้วเฮ้ยหยวกไอ้ที่เขาจะกินข้าวกลางวันจำได้ไหมที่เป็นแต่งคนนั้นอ่ะไปลงตรงไหนใกล้ลงตรงไฟป่าถ้าหัวหน้าเป็นลุงต้องมาลุงต้องมาพูดตรงไหนถ้ามากูตรงมาพูดตรงเนี้ยแล้วเราไปย้อนกลับมาหน่อยเดียวก็ไอ้ถ้ามากูต้องไปย้อนกลับมาหน่อยเดียวหน่อยเดียวแน่นะไม่ไกลนะย้อนไอ้ถ้ามากูที่ผมไปขึ้นเอาเรือขึ้นมาเลยไม่ได้ครับไปงานไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นวังลึกเนี่ยใช่ป่ะไอ้ตรงที่เขาดูดน้ำมันเป็นวังลึกเดินมาขึ้นมาหน่อยโอเคสอนกายสลายลูกหลานพ่อฟังจริงจริงต่างคนชวนชิงทุกสิ่งทำลายสุดใจไม่เหลือสายเดิกินใส่กระมังด้วยอะไรเฮ้ยแอนเอากินนี่ไหมใครไม่รู้มีน้ำแข็งด้วยว่าให้มองไม่เห็นพี่ติ๋มชื่ออะไรพานนี่เห็นอยู่หน้ามองไม่เห็นอรุณสวัสดิ์ค่ะแม่สวัสดีครับเป็นไงบ้างคะตอนนี้เพื่อนเอ๋ยฉันอยู่ไหนสุดท้ายไปไม่ถึงสึ่งซึมและสิ้นหวังฉันเห็นโลกแปลกหน้ายาพิษในอาหารสุสานบนถนนพี่ไปตลาดเหรอคะตอนนี้เราอยู่กลางป่ากันเลยนะคะเรามาได้ประมาณ3 กิโลเมตรเพื่อนเอ๋ยฉันอยู่ไหน